มนุษย์เป็นนายของความคิดแต่ในอีกแง่หนึ่งความคิดก็เป็นตัวกำหนดโชคชะตาชีวิตของเรามันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับใครที่ฝึกฝนความคิดและควบคุมความคิดของตัวเองได้เขาก็จะควบคุมชีวิตของเขาได้เช่นกันในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึง As a Man Thinketh ครับเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของโลกครับความคิดที่เราจับต้องไม่ได้จะไปควบคุมสิ่งที่จับต้องได้คำถามก็คือหากความคิดมันมีอิทธิพลกับชีวิตเราขนาดนั้นเราจะพัฒนาสิ่งนี้อย่างไรได้บ้างเราต้องมีความคิดแบบไหนจึงจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จและคำตอบทั้งหมดนะครับอยู่ในคู่มือเล่มนี้ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ As a Man Thinketh กันครับหากท่านฝึกทักษะนี้ความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับนั่นคือทักษะการเล่าเรื่องครับ The storytelling ทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานคือเรื่องของการขายและการขายที่จะส่งพลังได้จะต้องเกิดขึ้นผ่าน storytelling คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแล้วถ้าเราต้องการฝึกทักษะการเล่าเรื่องให้ทรงพลังเราจะฝึกได้อย่างไรนี่เป็นที่มาของคอร์สออนไลน์ของ The Library ครับ The Master of Empowerment Storytelling คู่มือจิตวิทยาการสื่อสารให้เข้าถึงใจคนหากคุณผู้ฟังท่านไหนต้องการเรียนรู้เรื่องของ Storytelling กับทาง The Library เลยและตัวผมเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ The Master of Empowerment Storytelling ครับเรียนเชิญทุกท่านและไว้เราเจอกันนะครับในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดอย่างหนึ่งในโลกนี้ก็ว่าได้ครับความคิดผมจะมาพูดถึงหนังสือ As a Man Thinketh ครับมนุษย์คือนายของความคิดแต่ความคิดก็กำหนดชีวิตเราเช่นกันจิตใจของมนุษย์คิดเห็นเช่นไรพวกเขาก็จะเป็นเช่นนั้นคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับประโยคนี้ไหมครับที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตทั้งผลลัพธ์ทั้งโชคดีโชคร้ายที่มันเกิดขึ้นจุดเริ่มต้นทั้งหมดมาจากความคิดของบุคคลนั้นเสียเองในชีวิตของเราทุกคนครับไม่ว่าจะเกิดเรื่องของความสำเร็จหรือความล้มเหลวมันก็เริ่มมาจากกระบวนการคิดคำถามก็คือถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าทุกอย่างมันเริ่มมาจากความคิดแต่ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จก็ยังเป็นคนส่วนน้อยอยู่ดีคุณผู้ฟังสงสัยเรื่องนี้ไหมครับผมสงสัยมากเลยคุณเจมส์อัลเลนครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าผู้คนจำนวนมากพยายามที่จะยกระดับสถานะทางสังคมของตนให้สูงขึ้นทำงานหนักขึ้นสร้างความมั่งคั่งให้มากขึ้นไม่ว่าจะด้วยวิธีที่สุจริตหรือทุจริตมันก็มีหลายรูปแบบแต่ถึงอย่างไรก็ตามน้อยคนครับที่จะแสวงหาความสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณนี่คือสิ่งที่คุณเจมส์อัลเลนได้เผชิญเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และผมจะพูดถึงกุญแจที่สำคัญของหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นคีย์ที่แพงมากนะครับทุกสิ่งที่มนุษย์ทำจะสำเร็จหรือล้มเหลวเป็นผลโดยตรงจากความคิดของมนุษย์เองการควบคุมตนเองคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดความคิดที่ถูกต้องคือผู้ปกครองใจความสงบคืออำนาจนี่คือประโยคทองของหนังสือเล่มนี้นะครับผมกล้าบอกเลยว่าไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่มันหนีไม่พ้นความคิดจริงๆครับย้ำอีกครั้งนะครับจิตใจมนุษย์คิดเห็นเช่นไรโลกของเขาก็จะเป็นแบบนั้นแล้วเราจะมาเข้าสู่บทเรียน As a Man Thinketh กันครับเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการสร้างความคิดและอยากเข้าถึงเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ให้ลึกซึ้งคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับและเรามาเข้าสู่บทเรียนหนังสือเล่มนี้กันบทแรกครับความคิดกับตัวตนคุณผู้ฟังผมอยากจะถามว่าตัวตนที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะครับในวินาทีนี้ที่คุณกำลังนั่งฟังพอดแคสต์อยู่คุณพอใจกับตัวตนคนนี้มากน้อยแค่ไหนครับคุณคิดว่าคุณยังเก่งกว่านี้ได้อีกหรือเปล่าคุณคิดว่าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่คุณหวังไว้หรือไม่คำถามก็คือแล้วสิ่งที่มันกำหนดตัวตนของคุณในตอนนี้คืออะไรแน่นอนครับไม่พ้นความคิดครับคำกล่าวที่ว่ามนุษย์คิดเห็นเช่นไรเขาก็จะเป็นเช่นนั้นคำกล่าวนี้ครับไม่เพียงแต่เป็นการยอมรับตัวตนทั้งหมดของมนุษย์เท่านั้นแต่ยังครอบคลุมไปถึงทุกสภาวะและสถานการณ์ในชีวิตของเราด้วยเหตุผลที่เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะคิดอะไรคุณก็จะได้อย่างที่คุณคิดมันคือการตอกย้ำว่าคุณคือคนคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นคุณจะโทษคนอื่นก็ได้คุณจะโทษสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ก็ได้ครับแต่คำถามคือเมื่อเราโทษสิ่งเหล่านั้นไปแล้วปัญหามันได้คลี่คลายหรือไม่ตัวตนของคุณฉลาดและเก่งขึ้นหรือไม่จากการกล่าวโทษสิ่งอื่นๆที่อยู่นอกเหนือการควบคุมผมเชื่อว่าคำตอบจากคุณผู้ฟังหลายท่านก็
ไม่ใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราจะต้องกลับมาพิจารณาและทบทวนตัวเองว่าเรามีส่วนในการสร้างปัญหานั้นให้มันเกิดขึ้นหรือไม่นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความคิดแบบผู้ชนะทีนี้มันก็จะเกิดคำถามตามมาว่าแล้วถ้าต้องแบ่งแยกระหว่างความคิดที่ดีกับความคิดที่แย่เราจะแบ่งกันได้อย่างไรต้องยอมรับก่อนว่าโลกของเรามันก็ไม่ได้สร้างอะไรมาเป็นขาวกับดำขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆก็คือความคิดที่ดีคือความคิดที่เมื่อคุณมีสิ่งนั้นคุณจะเก่งขึ้นมันเป็นความคิดที่ทำให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองหรือผลักดันความสำเร็จของตัวเองได้มากขึ้นส่วนความคิดที่แย่ครับก็คือความคิดที่เมื่อคุณคิดแบบนั้นคุณไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นเลยปัญหาที่มีไม่ได้ถูกแก้ไขชีวิตของคุณอาจจะย่ำอยู่ที่เดิมหรือถ้าแย่หน่อยก็เดินถอยหลังนั่นคือความคิดที่แย่ดังนั้นความคิดที่ดีคือความคิดที่ทำให้คุณเก่งขึ้นนั่นเองการกระทำมาจากความคิดที่ผลิบานคือความคิดที่ดีมันจะออกผลเป็นความสุขดังนั้นคนเราจะเก็บเกี่ยวได้ผลที่หวานหรือขมขื่นก็ขึ้นอยู่กับการหว่านเมล็ดของเราเองเราจะมาเริ่มที่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟังผมอยากให้คุณผู้ฟังทบทวนดูว่าตั้งแต่คุณตื่นนอนขึ้นมาความคิดส่วนใหญ่ที่ผุดขึ้นมาในหัวคุณเป็นความคิดที่ดีหรือแย่ครับเป็นความคิดที่เมื่อคุณมีแล้วคุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจคุณคิดว่านี่แหละคือวิสัยทัศน์ที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นเมื่อคุณคิดถึงสิ่งเหล่านั้นคุณรู้สึกว่าคุณมีเหตุผลในการใช้ชีวิตหากคุณจมอยู่กับสภาวะแบบนั้นยินดีด้วยครับคุณกำลังได้รอเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่มันหอมหวานแต่ถ้าความคิดส่วนใหญ่ในแต่ละวันมักจะเกี่ยวกับเรื่องด้านลบเรื่องที่บั่นทอนแรงบันดาลใจของคุณผลลัพธ์ที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ขมขื่นนั่นเองผมว่าสิ่งนี้มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับคุณผู้ฟังเพราะความคิดมันคือสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้แต่เผอิญครับเจ้าสิ่งที่จับต้องไม่ได้มันยิ่งใหญ่มากกว่าสิ่งที่จับต้องได้เสียอีกฉะนั้นครับในฐานะเราเป็นผู้มีอำนาจมีปัญญาแล้วก็มีความรักเรายังเป็นผู้กำหนดความคิดของตนเองได้ด้วยเราไม่ได้เหมือนสัตว์ประเภทอื่นๆมนุษย์จึงเป็นผู้ถือกุญแจไขสู่ทุกสถานการณ์โดยมีพลังในการเปลี่ยนแปลงด้วยตนเองดังนั้นคุณผู้ฟังจะเป็นนายของตนเองเสมอแม้ในยามที่อ่อนแอหรือสิ้นหวังแต่ในสภาวะที่อ่อนแอและน่าอับอายมนุษย์ผู้เป็นผู้โง่เขลามักจะผิดพลาดในการปกครองความคิดของตัวเองด้วยการกล่าวโทษผู้อื่นนั่นเองแต่ในทางตรงกันข้ามคนที่เจอปัญหาแล้วเริ่มคิดทบทวนเกี่ยวกับสภาวะที่เป็นอยู่แล้วเพียรพยายามค้นหากฎเกณฑ์ที่กำหนดผลลัพธ์หรือชีวิตของตนเองคนคนนั้นจะกลายเป็นนายของความคิดผู้ชาญฉลาดผู้มีสติปัญญาเขาจะใช้ความคิดให้เกิดประโยชน์ซึ่งจะเป็นเช่นนั้นได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์ค้นพบกฎของการคิดภายในตนเองคุณผู้ฟังจะสามารถสร้างความคิดที่ดีได้ก็ผ่านการเรียนรู้ผ่านการฟังพอดแคสต์นี้นั่นเองเพราะในตอนนี้คุณผู้ฟังเริ่มรับรู้ได้ถึงพลังอำนาจของความคิดแล้วใช่ไหมครับและอันนี้จะเป็นอีกคำแนะนำหนึ่งก็คือเวลาคุณผู้ฟังใช้ชีวิตประจำวันนะครับเวลาเจอสถานการณ์อะไรช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะกลับมาทบทวนความคิดก็คือช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังถูกท้าทายหรือเจอสภาวะที่มันไม่นิ่งนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่ดีที่คุณควรจะกลับมาถามตัวเองว่าเพราะอะไรคุณมีความคิดแบบนี้ความคิดแบบนี้กำลังพาคุณไปในจุดไหนมันคือสิ่งที่เรียกว่า self awareness นั่นเองการตระหนักรู้ในตนเองมันคือส่วนสำคัญของการมี EQ ด้วยนะครับการทำเช่นนี้ก็เพื่อให้ได้มาซึ่งการรับรู้เกี่ยวกับตนเองคุณจะเข้าใจมากขึ้นและรู้ถึงพลังของตนเองมากขึ้นผู้เขียนท่านบอกไว้เลยว่าหนทางนี้เท่านั้นที่จะเป็นไปตามกฎอันจริงแท้แน่นอนว่าผู้ที่เสาะแสวงหาจะได้พบมีเพียงแค่ความอดทนการฝึกฝนเท่านั้นครับที่จะทำให้คุณสำเร็จเรามาถึงเรื่องของผลของความคิดที่มีต่อสถานการณ์ในชีวิตครับในข้อที่แล้วเราพูดถึงผลต่อความคิดที่มีผลกับตัวตนของเราแต่ทีนี้แล้วความคิดของเรามันมีผลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตขนาดไหนครับคุณเจมส์อัลเลนครับเขาบอกว่าจิตของมนุษย์หรือความคิดของมนุษย์เปรียบได้กับสวนพืชพันธุ์ที่ถ้าคุณใส่ใจเพาะเลี้ยงให้งอกงามมันก็จะผลิดอกออกผลแต่ถ้าคุณปล่อยไปตามยถากรรมปล่อยปละละเลยคุณก็อาจจะไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไรเลยแถมคุณอาจจะเจอวัชพืชมาเล่นงานด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่มันมหัศจรรย์ก็คือเจ้าความคิดไม่ว่าคุณจะดูแลหรือปล่อยปละละเลยคุณก็จะต้องเจอผลลัพธ์บางอย่างอยู่เสมอไม่ออกดอกออกผลก็เจอวัชพืชดังนั้นคุณจะต้องดูแลสิ่งนี้ตลอดเวลาครับคนสวนที่ดูแลพืชพันธุ์ไม่ให้มีวัชพืชรบกวนและปลูกดอกไม้ได้ผลตามที่ต้องการคนเราก็ต้องดูแลสวนในจิตใจของตัวเอง
ผมอยากถามคุณผู้ฟังว่าสมมุติถ้าเราจะกลับมาทบทวนจิตใจหรือความคิดของตัวเองมีวิธีอะไรบ้างครับที่จะทำให้เราได้กลับเข้าไปในโลกแห่งนั้นบางท่านก็อาจจะคิดถึงการนั่งสมาธิบางท่านก็อาจจะคิดถึงการทำงานที่มันดีฟหรืออยู่ในช่วงภาวะลื่นไหลบางท่านอาจจะได้กลับไปทบทวนตัวเองช่วงเวลาก่อนนอนออกกำลังกายเขียน journal จริงๆมันมีหลากหลายวิธีมากเลยครับแต่วิธีเหล่านั้นล้วนมีประโยชน์แทบทั้งสิ้นมันทำให้คุณได้กลับมาในโลกภายในของตัวเองปัญหาก็คือมันพูดเหมือนง่ายใช่ไหมครับแต่อย่าลืมนะครับว่าในโลกนี้มีคนจำนวนมากต่างจะยกระดับสถานะของตนแต่น้อยคนที่จะแสวงหาความสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณนี่แหละครับคือสิ่งที่มันเป็นความจริงของโลกใบนี้และที่สำคัญมากเลยก็คือไม่ว่าสถานการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นในชีวิตสมมุติตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังเจอสถานการณ์ที่รู้สึกว่ามันแย่มากเลยคุณไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตเลยไม่แน่นะครับบางทีสถานการณ์ที่กำลังเจออยู่ในตอนนั้นอาจกำลังเป็นภาพสะท้อนความคิดของคุณในตอนนี้ก็ได้ครับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับเพราะความคิดของเรามันจะมีเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ผมจะไม่ลงลึกนะครับแต่ความคิดของเราจะมีแรงสั่นสะเทือนและก็ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาสถานการณ์ที่คุณเจอในชีวิตความคิดคุณนั่นแหละครับเป็นคนดึงมันเข้ามาคุณเจมส์ อัลเลนจึงเขียนไว้ต่อแต่ละคนจะมีชีวิตอยู่ที่จุดไหนก็ขึ้นอยู่กับกฎการใช้ชีวิตของเขาความคิดที่ก่อกำเนิดตัวตนและอุปนิสัยของเขานำพาเขามาที่จุดนี้ในการจัดการกับชีวิตไม่มีเรื่องของความบังเอิญครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญทั้งหมดเป็นผลมาจากกฎที่ไม่มีผิดพลาดจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสถานการณ์จะดีหรือจะร้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าความคิดของคุณมีคุณภาพขนาดไหนมนุษย์จะถูกสถานการณ์ทำร้ายตราบที่เขาเชื่อว่าสภาวะภายนอกเป็นตัวกำหนดชีวิตของตนเองครับแต่เมื่อใดที่เขาตระหนักว่าตนเองมีพลังความคิดสร้างสรรค์และควบคุมสิ่งที่อยู่ภายในให้เกิดเป็นสถานการณ์ภายนอกได้เมื่อนั้นเองแหละครับเขาจะกลายเป็นนายของสถานการณ์ทำให้ผมนึกถึงปรัชญาสโตอิกหนึ่งก็คือเป็นคำกล่าวของท่านมาร์คัส ออเรเลียสนะครับ You have power over your mind not outside event realize this and you will find strength ท่านมีอำนาจเหนือจิตใจไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกขอแค่ท่านตระหนักถึงสิ่งนี้ไว้ก่อนแล้วท่านจะค้นพบความแข็งแกร่งภายในตัวท่านเองเมื่อคนเราตั้งใจจริงที่จะแก้ไขความบกพร่องของตนเองครับมันจะเกิดพัฒนาการที่ฉับไวมากกว่าการที่จะกลับมานั่งบ่นหรือกล่าวโทษตนเองทีนี้ครับสถานการณ์จากที่มันไม่ดีอยู่แต่พอความคิดที่มันดีเริ่มมองหาโอกาสเริ่มมองหาวิธีแก้ปัญหาสถานการณ์นั้นนอกจากมันจะดีขึ้นแล้วมันยังทำให้ตัวบุคคลนั้นกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นแล้วฉลาดมากขึ้นเพราะเราเติบโตจากปัญหาครับเพียงแค่เราแก้ปัญหานั้นได้เท่านั้นเองและเช่นกันครับเรื่องของความมั่งคั่งความคิดมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อความมั่งคั่งถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสไปคุยกับคนที่อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับถ้าไปถามว่าทำไมคนคนนึงร่ำรวยหรือมั่งคั่งคำตอบส่วนใหญ่ที่ได้รับก็คือคนคนนั้นเขาโชคดีคนคนนั้นเขาเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่ถ้าคุณไปถามคนที่เขาประสบความสำเร็จมี ambition หรือความทะเยอทะยานในการใช้ชีวิตเขาจะตอบอีกแบบหนึ่งเลยครับเขาจะตอบว่าเป็นเพราะคนคนนั้นมีวินัยทำงานหนักเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอเข้าหาความสำเร็จไม่รอโอกาสจากใครเห็นไหมครับความคิดของคนสองกลุ่มแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงและคุณคิดว่าในระยะยาวใครจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่ากันครับต้องเป็นคนประเภทที่2ใช่ไหมครับดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงแม้แต่น้อยครับมนุษย์หลายท่านอาจจะเฝ้ากังวลถึงการทำให้สถานการณ์ในชีวิตของตนดีขึ้นแต่กลับไม่เต็มใจที่จะลงมือทำด้วยตนเองจึงต้องทำให้ย่ำอยู่กับที่อย่างนั้นแต่ผู้ที่ยอมเสียสละอุทิศตนเพื่อสร้างความสำเร็จพัฒนาความคิดของตัวเองอย่างสม่ำเสมอสถานการณ์ในชีวิตของเขาก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงลองพิจารณาตัวอย่างของบุคคล2คนนะครับผมชอบเรื่องราวนี้ที่คุณเจมส์ อัลเลนเขาเขียนลงไปบุคคลผู้หนึ่งยากจนแสนสาหัสร้อนรนอยากเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันครับเขากลับหลีกเลี่ยงการทำงานของตนบ้างขี้เกียจบ้างไปทำงานสายบ้างแล้วก็คิดว่าทำไมชีวิตไม่รวยขึ้นสักทีชีวิตไม่มั่งคั่งขึ้นสักทีเขาก็เลยไปโทษนายจ้างถึงแม้บางครั้งเขาอาจจะหลอกลวงนายจ้างด้วยมาทำงานตรงเวลาแต่นายจ้างก็รู้ครับด้วยเหตุนั้นเขาก็มีรายได้ไม่เพียงพอสักทีคนเช่นนี้ไม่เข้าใจกฎที่ง่ายที่สุดอันเป็นที่มาของความมั่งคั่งที่แท้จริงครับเขาดึงดูดความยากจนเข้ามาด้วยความคิดขี้เกียจของเขานั่นเองเขาอยากมีชีวิตดีขึ้นแต่เขาไม่ได้พัฒนาอะไรเป็นการสร้างผลลัพธ์ให้ชีวิตตัวเองด้วยซ้ำเขาก็เลยต้องย่ำอยู่กับที่นั่นเอง
แล้วสิ่งที่น่าเจ็บปวดก็คือในชีวิตของเราก็จะเจอคนประเภทนี้เสมอครับส่วนชายอีกคนหนึ่งครับเป็นผู้ที่ร่ำรวยครับแต่เขาตกเป็นเหยื่อของโรคร้ายครับซึ่งโรคนี้สร้างความเจ็บปวดเรื้อรังให้กับเขามากเกิดจากความตะกละตะกรามของเขาชายผู้นี้เต็มใจจ่ายเงินก้อนโตเพื่อให้หายจากโรคแต่กลับไม่ยอมสละนิสัยการกินมากเกินความจำเป็นครับเขาพอใจจะอิ่มเอมกับอาหารเลิศรสจนเกินพอดีแต่กลับอยากมีสุขภาพที่ดีด้วยวิธีการลัดคนผู้นี้ก็ไม่มีความเหมาะสมใดๆที่จะมีสุขภาพดีเพราะยังไม่ได้เรียนรู้กฎพื้นฐานของการมีสุขภาพดีด้วยซ้ำคือการมีความคิดของคนดูแลสุขภาพคุณผู้ฟังเคยเห็นในโซเชียลมีเดียไหมครับที่ว่าอยากหุ่นดีทางลัดไปผ่าตัดเอาไขมันออกซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ฝืนกลไกธรรมชาติเพราะการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีมีหุ่นที่พึงพอใจได้มันไม่มีทางลัดครับมันต้องใช้วินัยซึ่งพอเป็นคำว่าวินัยมันก็คือความสม่ำเสมอมันไม่ใช่ทางลัดแต่อย่างใดเพียงเท่านี้ครับเพียงแค่เปลี่ยนความคิดเท่านี้คุณก็รู้เลยว่าความสำเร็จสุขภาพที่ดีความมั่งคั่งโลกนี้ไม่ได้สร้างทางลัดมาเลยครับคุณต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยกฎของโลกนี้มันเรียบง่ายมันไม่เซ็กซี่มันไม่หมือหวาแต่นั่นแหละครับคือความเป็นจริงกับอีกตัวอย่างนึงครับชายคนที่3เป็นนายจ้างคนนี้ใช้วิธีการเจ้าเล่ห์มีเพทุบายเพื่อเลี่ยงไม่จ่ายค่าจ้างตามกฎหมายและหวังจะทำกำไรมากขึ้นด้วยการลดค่าแรงคนงานคนเช่นนี้ก็ไม่สมควรที่จะเจริญรุ่งเรืองและเมื่อเขาพบว่าตนเองล้มละลายทั้งด้านชื่อเสียงและทรัพย์สินเขาก็มักจะกล่าวโทษสิ่งอื่นๆกล่าวโทษเศรษฐกิจกล่าวโทษสถานการณ์โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองนั่นแหละคือผู้กำหนดให้เกิดสภาพดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียวนี่คือพลังอำนาจของความคิดครับคนคนหนึ่งมีความคิดแบบไหนสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปตามความคิดของเขาเห็นไหมครับสิ่งที่จับต้องไม่ได้มันส่งอิทธิพลอย่างยิ่งกับสิ่งที่คุณจับต้องได้ส่วนสุดท้ายสำหรับบทนี้ครับไม่ว่าจะดีหรือร้ายย่อมให้ผลออกมาเป็นตัวตนและอุปนิสัยตามสถานการณ์ชีวิตของแต่ละคนมนุษย์อาจไม่สามารถเลือกได้โดยตรงครับว่าเหตุการณ์ไหนหรือสถานการณ์ไหนจะเกิดขึ้นในชีวิตแต่สิ่งที่เลือกได้คือความคิดครับแน่นอนว่าความคิดจะเป็นตัวกำหนดสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์ในทางอ้อมธรรมชาติจะช่วยให้มนุษย์ทุกคนบรรลุผลจากความคิดที่ได้รับการส่งเสริมจากมนุษย์ผู้นั้นมากที่สุดครับและโอกาสที่ได้รับจะแสดงให้เห็นผลของความคิดอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลร้ายพอคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะรู้สึกว่าอยากจะยกระดับความคิดของตัวเองมากขึ้นเพราะสิ่งที่ผมพูดมามันไม่ใช่เรื่องที่เกินความเป็นจริงเลยครับทุกสถานการณ์ในชีวิตมันมาจากความคิดของเราจริงๆโต๊ะที่คุณใช้เก้าอี้ที่คุณนั่งเตียงที่คุณนอนโทรศัพท์ที่คุณมีอยู่มันก็เกิดขึ้นจากความคิดนวัตกรรมทุกอย่างบนโลกนี้ก็มาจากความคิดของคนต่อไปครับเราจะมาพูดถึงส่วนที่3ผลของความคิดที่มีต่อสุขภาพและร่างกายครับคำกล่าวที่ว่ากายเป็นบ่าวหรือกายร่างกายเป็นผู้รับใช้ของจิตนะครับคุณเจมส์อเลนเขาได้ให้เรามาตระหนักกันว่าโรคร้ายและสุขภาพที่แข็งแรงก็เหมือนกับสถานการณ์อื่นในชีวิตครับมันเกิดจากความคิดเหมือนกันการพบเจอโรคภัยไข้เจ็บมันก็คือเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตซึ่งไม่ว่าเหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นในชีวิตมันก็คือภาพสะท้อนจากความคิดของเรานั่นเองคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับผู้คนที่อยู่กับความกลัวโรคร้ายก็จะได้รับโรคภัยนั้นไปความกังวลใจทำร่างกายให้เสื่อมโทรมได้อย่างรวดเร็วและปูทางให้โรคภัยได้เข้ามาสู่ร่างกายส่วนความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ถึงจะไม่ได้มีการกระทำทางร่างกายก็จะทำลายระบบประสาทต่อไปในอีกไม่นานดังนั้นความคิดอันเข้มแข็งบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยความสุขจะทำให้ร่างกายมีพลังและดูสง่างามครับร่างกายจึงเป็นเครื่องมือที่ละเอียดอ่อนและปั้นแต่งได้ร่างกายจะตอบสนองต่อความคิดที่ถูกใส่ลงไปนั่นเองจึงเป็นสิ่งที่คุณเจมส์อเลนอยากจะบอกว่าหากคุณอยากมีสุขภาพอยากมีร่างกายที่สมบูรณ์แบบความคิดของคุณก็สำคัญไม่แพ้กันครับความคิดที่ดีจะนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีด้วยสมมติคุณผู้ฟังอยากที่จะดูแลอาหารการกินแต่เผอิญครับคุณไม่ได้มีความคิดของคนที่รักสุขภาพคุณก็จะแสวงหาแต่อาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนั่นเองเขาจึงบอกเลยว่าการเปลี่ยนอาหารที่รับประทานเข้าไปจะไม่ช่วยผู้ที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความคิดแต่เมื่อมนุษย์มีความคิดที่บริสุทธิ์อาหารไม่สะอาดก็จะไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไปส่วนสรุปของบทนี้ครับ
ไม่มีอะไรจะทุเลาอาการป่วยทางกายได้นอกจากการมีความคิดที่แจ่มใสและมองโลกในแง่ดีไม่มีคำปลอบโยนใดเทียบได้กับความหวังที่จะขับไล่เงามืดแห่งความทุกข์ให้หายไปการจมอยู่กับความคิดที่มุ่งร้ายความไม่ไว้ใจเพื่อนมนุษย์ความสงสัยความริษยาอย่างต่อเนื่องมันเป็นการกักขังตนไว้ในคุกที่สร้างขึ้นเองส่วนการคิดดีต่อสิ่งทั้งปวงยินดีกับชีวิตและเรียนรู้อย่างอดทนที่จะค้นหาความดีในตัวผู้อื่นล้วนเป็นความคิดที่ไม่เห็นแก่ตัวและจะเป็นประตูเข้าสู่สวนสวรรค์ของชีวิตครับและการมองทุกสิ่งด้วยความคิดที่มีแต่สันติมันก็จะทำให้คุณมีความสุขนั่นเองพอคุณมีความสุขเดี๋ยวสุขภาพของคุณมันก็จะดีตามความคิดคุณผู้ฟังสังเกตไหมครับว่าเวลามนุษย์เครียดนะครับเรามักจะไปทำอะไรสักอย่างที่มันไปทำลายสุขภาพไม่กินอาหารที่มันไม่มีประโยชน์บ้างก็ไปดื่มแอลกอฮอล์บ้างไปทำลายสุขภาพตัวเองทางอ้อมบ้างหรือจริงๆนะครับเมื่อมนุษย์มีความสุขมากๆมากจนเกินพอดีนะครับเราก็อาจจะไปฉลองพอฉลองก็จะต้องมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีบุหรี่มีอะไรดังนั้นสุขมากเกินไปทุกข์มากเกินไปมันก็มีผลอยู่ดีแต่ความคิดที่เป็นค่า default หรือเป็นค่าตั้งต้นของคุณนะครับหากมันอยู่ในจุดที่เหมาะสมเดี๋ยวชีวิตคุณจะดีตามเห็นไหมครับทุกอย่างเริ่มต้นมาจากความคิดนั่นเองในส่วนต่อไปครับเราจะมาพูดถึงความคิดและจุดมุ่งหมายในการมีชีวิตในตำราความสำเร็จถ้าพูดถึง10เล่มนะครับผมให้10เล่มเลยมักจะบอกว่าการมีเป้าหมายชีวิตเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้อย่างยิ่งหากคุณไม่มีเป้าหมายคุณจะใช้ชีวิตด้วยการเดินหลงทางคุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะเดินไปในทิศทางไหนทำไมการมีเป้าหมายถึงสำคัญและความคิดที่ไม่มีเป้าหมายมันจะส่งผลร้ายขนาดไหนคุณเจมส์อเลนครับเริ่มต้นบทนี้ที่ว่าจนกว่าความคิดจะเชื่อมโยงกับจุดมุ่งหมายปัญญาหรือความสำเร็จก็จะยังไม่เกิดพูดง่ายๆนะครับหากชีวิตของคุณไม่มีจุดมุ่งหมายเลยสติปัญญาและความสำเร็จจะไม่มีทางเกิดแต่อย่างใดมีผู้คนจำนวนมากที่ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปในมหาสมุทรแห่งชีวิตไร้ทิศทางไปตามคลื่นลมการไม่มีจุดหมายในชีวิตมันคือความเลวร้ายอย่างหนึ่งเลยนะครับผู้ที่อยากหลีกหนีให้ไกลจากหายนะและภัยอันตรายต้องไม่ปล่อยให้ความคิดล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมายครับผู้ไม่มีเป้าหมายหลักในชีวิตจะตกเป็นเหยื่อของความกังวลความกลัวปัญหาวกวนใจผมอยากให้คุณผู้ฟังลองเอามือไหนก็ได้ครับมาไว้ใกล้ๆตัวเองแล้วทีนี้มองไปที่มือครับสมมุติว่ามือเป็นอุปสรรคเมื่อคุณมองไปที่มือคุณจะเห็นว่ามือมันชัดมากเลยแต่ทีนี้ลองมองสิ่งที่มันอยู่ข้างหลังมือครับอะไรก็ได้ที่มันอยู่ตรงนั้นเมื่อคุณมองไปนะครับมือมันจะเบลอใช่ไหมครับมือที่เป็นอุปสรรคของคุณมันจะเบลอนั่นแหละครับเมื่อคุณมีเป้าหมายคุณจะไม่ใส่ใจกับอุปสรรคมากนักมันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณมองข้ามไปได้โดยง่ายแต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายทั้งชีวิตของคุณจะโฟกัสอยู่ที่เจ้ามือที่เป็นตัวแทนของอุปสรรคนี่แหละครับแล้วคุณก็จะไม่มีความสุขเลยนั่นเองฉะนั้นครับมนุษย์จะต้องมีจุดมุ่งหมายที่ถูกต้องทำนองคลองธรรมในใจแล้วตั้งใจทำให้กลายเป็นจริงจุดหมายนี้ควรเป็นศูนย์กลางความคิดของคุณเลยครับอาจจะเป็นอุดมคติทางจิตวิญญาณจะเป็นวัตถุที่จับต้องได้ก็ได้ครับเงินชื่อเสียงอะไรก็ได้ครับแต่คุณจะต้องมีเป้าหมายขึ้นอยู่กับสภาวะตามธรรมชาติของบุคคลในช่วงเวลานั้นๆแต่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดมนุษย์ควรตั้งมั่นนำพลังความคิดไปใช้กับเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วยความแน่วแน่และอุทิศตนให้กับบรรลุเป้าหมายนั้นหรือครับหากผู้ใดที่ยังไม่มีความพร้อมที่จะตั้งเป้าหมายหรือไม่รู้ว่าเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองเป็นอย่างไรอย่างน้อยครับจดจ่อความคิดอยู่กับการทำหน้าที่ของตนให้ไร้ซึ่งความผิดพลาดทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเองไม่ว่าหน้าที่นั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใดแต่มันก็มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้ความคิดผนวกรวมกับพลังภายในตัวคุณซึ่งเมื่อคุณทำได้ดังนี้แล้วย่อมไม่มีสิ่งใดที่จะทำไม่สำเร็จทีนี้ผมพูดถึงเรื่องของความคิดกับการตั้งเป้าหมายทีนี้ผมก็จะพูดถึงความคิดที่เป็นปัจจัยต่อความสำเร็จครับทุกสิ่งที่เราทำนะครับจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็เป็นผลโดยตรงจากความคิดของเราเองในจักรวาลจะมีความยุติธรรมอยู่ครับซึ่งการเสียสมดุลหมายถึงจักรวาลจะถูกทำลายให้สิ้นไปนั้นมนุษย์แต่ละคนจึงต้องมีความรับผิดชอบในชีวิตอย่างเต็มที่นี่คือสมดุลที่ถูกสร้างเอาไว้ความอ่อนแอความเข้มแข็งความบริสุทธิ์และความทุจริตล้วนเป็นของคนผู้นั้นไม่ใช่ของใครอื่นทั้งสิ้นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยคนผู้นั้นเองเขาเน้นย้ำตรงนี้ไว้นะครับคนเราจะก้าวสู่จุดที่สูงขึ้นได้รับชัยชนะหรือประสบความสำเร็จก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นยกระดับความคิดของตนได้เท่านั้นครับแต่หากเราปฏิเสธที่จะยกระดับความคิด
เราก็จะยังคงเป็นผู้ที่อ่อนแอน่าสังเวชและระทมทุกข์ต่อไปทีนี้ผมจะมีคำถามหนึ่งที่อาจจะเป็นคำถามที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณผู้ฟังหลายท่านได้นะครับสมมติคุณผู้ฟังมีนิยามความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับคุณอยากจะมีบ้านมีรถมีฐานะทางการเงินมีฐานะทางสังคมหรือแม้แต่เรื่องของความสุขอะไรก็ได้ครับผมจะถามประโยคนึงที่ว่าแล้วคุณคิดว่าคุณจะต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะได้ความสำเร็จนั้นมาคุณจะต้องมีความคิดอย่างไรมองโลกในแง่มุมไหนมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรมีทัศนคติเวลาเจอปัญหาอย่างไรความคิดของคุณจะต้องเป็นแบบไหนครับถึงจะดึงดูดความสำเร็จนั้นมาได้ลองคิดดูครับแล้วความคิดของคุณในตอนนี้สามารถรองรับกับความสำเร็จนั้นได้แล้วหรือยังมีคนจำนวนมากนะครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แต่เมื่อได้เงินจำนวนนั้นมาความคิดของเขายังไม่พร้อมครับยังไม่พร้อมที่จะรองรับเงินจำนวนมหาศาลขนาดนั้นสุดท้ายจากที่เงินจะทำให้ชีวิตของเขาง่ายสะดวกมากขึ้นมันกลายเป็นว่ามันทำให้เขาใช้ชีวิตได้ยากมากขึ้นเขาไปก่อหนี้ก่อสินเพิ่มมากขึ้นซะอีกเพราะอะไรครับเพราะความคิดของเขาครับยังไม่แข็งแกร่งพอนั่นเองดังนั้นครับผู้ที่ประสบความสำเร็จเล็กน้อยย่อมเป็นเพราะยอมเสียสละเพียงแค่น้อยนิดผู้ที่ประสบความสำเร็จมากก็ย่อมเป็นเพราะเสียสละพัฒนาความคิดของตนเองไปมากผู้ที่ปรารถนาความสำเร็จอย่างสูงส่งจึงต้องเสียสละพัฒนาความคิดของตนอย่างยิ่งใหญ่ครับเอาละครับผมพาทุกท่านมาถึงบทสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงความสงบครับท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราควรให้ความคิดของเราอยู่ด้วยมากที่สุดคือความสงบไม่ใช่ความสุขแบบหวือหวาหรือไม่ใช่ความทุกข์แต่เป็นความสงบครับจำได้ไหมครับเมื่อมนุษย์สุขมากเกินไปก็ไม่ดีทุกข์มากเกินไปก็ไม่ดีแต่ตรงกลางนั่นแหละครับเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าความสงบความสงบของใจคือหนึ่งในอัญมณีแห่งปัญญาที่งดงามที่สุดมันเป็นผลจากการควบคุมตนเองอย่างยาวนานและด้วยความอดทนครับการเกิดความสงบขึ้นในใจเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงประสบการณ์และบ่งบอกว่าความรู้เกี่ยวกับกฎธรรมชาติและวิธีใช้ความคิดของคุณนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาคุณเป็นคนที่มีความสงบใครที่มีความสงบในการรับมือกับชีวิตนะครับไม่ใช่คนธรรมดานะครับเพราะมันยากมากหากคุณไปเจอคนส่วนใหญ่หลายคนอาจจะหุนหันพลันแล่นมีความมุทะลุจนเกินพอดีบางคนอาจจะมีความหยิ่งยโสโอหังแต่คนที่สงบคุณจะเจอน้อยมากและถ้าคุณเจอนะครับคนคนนั้นไม่ธรรมดาครับคำถามคือแล้วถ้าเราต้องการพัฒนาความสงบเราต้องทำยังไงคุณเจมส์อเลนเขียนไว้ก่อนครับผู้ที่มีความสงบในใจเป็นเพราะได้เรียนรู้วิธีควบคุมตนเองเขาจะรู้ว่าควรทำอย่างไรเพื่อปรับตัวเข้าหาผู้คนซึ่งทำให้ผู้อื่นยกย่องพลังใจที่เข้มแข็งของบุคคลผู้นั้นโดยรู้สึกว่าสามารถเรียนรู้และพึ่งพาบุคคลนี้ได้สังเกตไหมครับผู้นำที่ดูมีบารมีมักจะสุขุมมักจะไม่แพนิคในช่วงเวลาที่คนอื่นไปกันหมดแล้วตื่นตระหนกกันไปหมดแล้วนั่นแหละครับคือสิ่งที่ความสงบให้แก่ผู้คนรอบข้างยิ่งมนุษย์มีความสงบเยือกเย็นก็จะยิ่งเข้าถึงความสำเร็จมีอิทธิพลในการโน้มน้าวใจและมีพลังแม้แต่พ่อค้าธรรมดาสามัญก็จะยังพบว่ากิจการของตนรุ่งเรืองขึ้นเมื่อเขาสามารถควบคุมตนเองมากขึ้นนะครับเพราะสุดท้ายแล้วคนทั่วไปมักอยากจะทำธุรกิจกับผู้ที่ใจสงบนิ่งและมีความสม่ำเสมอนั่นเองซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับกี่ครั้งแล้วครับที่เราเจอคนที่เรารู้จักทำลายชีวิตของตัวเองด้วยการใช้อารมณ์โกรธเกรี้ยวทำลายชีวิตอันดีงามจนกลายเป็นศัตรูกับผู้อื่นคำถามจึงอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรให้คนจำนวนมากไม่ทำลายชีวิตและความสุขของตนเพราะการไม่ควบคุมตนเองมีคนจำนวนน้อยเพียงใดที่เราได้พบซึ่งใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลและมีความสง่างามดังผ่านการขัดเกลาจนสมบูรณ์แบบมีน้อยใช่ไหมครับมันจึงเป็นความจริงที่มนุษยชาติต่างถูกซัดไปมาในคลื่นอารมณ์อันไร้การควบคุมครับเราอาจจะว้าวุ่นใจจากความโศกเศร้าที่อยู่เหนือการควบคุมเราอาจจะถูกซัดไปตามความกังวลสงสัยมีเพียงผู้ที่สามารถควบคุมตนเองให้สุขุมได้เท่านั้นที่จะทำให้ลมพายุที่พัดยอมสิโรราบแก่พวกเขาได้ครับดังนั้นบทสรุปคือการควบคุมตนเองคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่คุณจะสร้างขึ้นมาได้ความสงบความสุขุมคืออำนาจจงบอกกับใจของคุณให้สงบและอยู่กับโลกภายในของตัวเองให้มากที่สุดครับนั่นจะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่คุณได้กลับไปทบทวนมิติแห่งความคิดของตัวเองนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกกันว่า
ความคิดครับหนังสือเล่มนี้แสดงให้เห็นว่าโลกแห่งความคิดของเรามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะรู้สึกถึงพลังอำนาจบางอย่างที่อยู่ภายในตัวเองมหัศจรรย์ไหมครับและเช่นเคยครับคุณผู้ฟังต้องการเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ครับตัวผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมและทรงพลังของทุกท่านครับสวัสดีครับ